เข้ามาแล้วครับสีขาวครับโอ้ยแจมไปครับไปครับไปครับไปขายเลมีเรียกราคาได้เลยครับรวมอยู่ที่ 2.03 นะครับต้องการคะแนนอีก 1.18 สู้ๆนะนะครับผมท
พกมาเดี๋ยวขอเชิญใกล้ๆนะครับผมขอเรียนเชิญใกล้ๆนะครับมาทีนี้ด้วยขอบคุณครับมาฮะนะครับจะมีโดพี่ครับเด็กเยอะครับพี่เด็กเยอะยังไม่ได้นอนเพิ่งตื่นเลยครับเจ๋งนะครับผมนะครับผมเป็นแบรนด์จากออสเตรเลียนะครับเป็นผู้สนับสนุนหลักของเราด้วยนะครับผมและ80นับ3ครับผมมาอยู่นะครับบ๊ายบาย